อาชีพนี้มันก็ทำงานอยู่บนพื้นฐานความชอบของคนอื่นเนาะมันไม่สามารถคาดเดาได้ว่าคนนี้จะชอบผลงานเราหรือเปล่าแล้วสิ่งที่เราพูดไปมันจะโดนใจเขาหรือเปล่าเราไม่สามารถที่จะไปคาดเดาสิ่งเหล่านั้นได้คิดว่าแค่ทำสิ่งที่เราเชื่อแล้วก็ปล่อยมันออกไปที่เหลือมันเป็นหน้าที่เขาแหละว่าเขาอยากจะพาตัวเองไปอยู่ที่ไหนเมื่อก่อนคิวเป็นมือกีตาร์ใช่ครับตอนช่วงสมัยที่เราเรียนอยู่มหาลัยเราก็แบบไปเล่นรับน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่รุ่นพี่เขาทำเบื้องหลังเกี่ยวกับเพลงครับแล้วเขาเห็นเราเล่นกีตาร์ได้เขาก็เลยให้เราไปเล่นให้ใช่แล้วเราก็ซึมซับสกิลต่างๆมาแล้วก็วันหนึ่งเรารู้สึกว่าอยากทำเพลงของตัวเองจังเลยแล้วเราก็เลยเปิดช่องแล้วมันก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ครับหลายๆคนน่าจะแบบไม่ชอบความผิดหวังใช่ไหมครับแต่ว่าทำอาชีพนี้มันก็ต้องแบบอกหักให้เป็นแล้วก็ผิดหวังให้เป็นเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกเพลงที่เราปล่อยไปมันจะประสบความสำเร็จหรือว่ามันจะโอเคมันจะดังอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยต้องมีพาร์ทนั้นอยู่ในชีวิตเหมือนกันซึ่งเราก็อาจจะรับมือได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราชอบพาร์ทที่มันเป็นการสร้างสรรค์หรือว่าการเขียนมันออกมามันเหมือนการเขียนไดอารี่ครับระบายความรู้สึกของเราแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ชอบที่บางคนมาอ่านไดอารี่ของเราหรือว่าอ่านผลงานของเราแล้วก็ไม่ได้ชอบมันขนาดนั้นตอนที่กำลังทำอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกในชีวิตครับตอนนั้นก็คิดอยู่ว่าจะทำอัลบั้มชื่อว่าอะไรเพราะทำอัลบั้มมันก็ต้องมีคอนเซ็ปต์ใช่ไหมครับแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบพูดมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ชอบพูดยาวๆส่วนเพลงเนี่ยมันมีระยะเวลาแค่3 นาทีเราจะพูดอะไรเราต้องคิดนิดนึงแบบไม่ใช่พูดไปเรื่อยใช่ไหมครับมันต้องพันช์ฮุกมันต้องมาแบบต้องรู้เรื่องแต่ว่าเราเป็นคนที่มีน้ำเยอะในการพูดนะครับเราก็เลยคิดว่าเราลองหาอีกแพลตฟอร์มไหมหรือว่าหลายๆแพลตฟอร์มในการที่เราจะได้พูดประโยคที่เราเขียนมาในเพลง3 นาทีลองทำให้เป็น30 นาทีคิวก็เลยนึกถึงเรื่องหนังสือกับพอดแคสต์ครับมันก็เลยเริ่มต้นการมาเป็นครีเอเตอร์ในแนวพอดแคสต์ด้วยส่วนจริงๆการเป็นครีเอเตอร์อีกพาร์ทหนึ่งก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในการเป็นอาชีพศิลปินเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้จบลูปแค่แบบเราแต่งเพลงปล่อยเพลงแล้วจบใช่ไหมครับทุกวันนี้มันจะต้องแบบพึ่งการโซเชียลมีเดียมาร์เก็ตติ้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องเป็นครีเอเตอร์ด้วยในการขายผลงานเราคิดว่าเป็นการได้พูดมันออกไปเนี่ยคือการหิวแล้ว ใช่ครับที่คิวทำช่องพอดแคสต์คิวใช่ไหมครับที่ชื่อว่าลองระบายพอดแคสต์เนาะมันเป็นพอดแคสต์ที่แบบจริงๆไม่ได้มีแคตตากรีอะไรเพราะว่าแบบเป็นพอดแคสต์เกี่ยวกับอะไรไม่ได้มีอะไรแบบนั้นเลยแต่ว่าพอมันไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราพูดเนี่ยมันมีธีมอยู่นะก็คือการที่แบบเราพูดอะไรที่คนอื่นสามารถรีเลทได้อาจจะเป็นเรื่องความผิดหวังของเราในเรื่องการงานหรือว่าความรักการงานอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าคนอื่นรีเลทกับเราได้แล้วเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่ามีคนแบบเราอยู่บนโลกนี้ด้วยนะครับเพราะความกลัวของมนุษย์อย่างหนึ่งก็คือเรากำลังเจอสิ่งนั้นอยู่คนเดียวแต่ว่าการที่มีคนบอกว่าเฮ้ยเราเจอเหมือนกันทำให้ความน่ากลัวมันน้อยลงแล้วคิวคิดว่าการที่ได้พูดมันออกไปมันก็คือวิธีการคิวตัวเองแหละคิวไม่ได้มองว่ามันเป็นงานขนาดนั้นแค่มองว่าอาทิตย์นี้เรามีเรื่องอะไรที่แบบสนใจอยู่หรือว่าเรื่องอะไรที่เรากำลังอินอยู่หรือว่าเรื่องอะไรที่เราทุกข์ใจเราพูดมันออกไปให้คนฟังแล้วบางทีก็อาจจะมีให้วิธีการแก้ไขหรือว่ากรอบความคิดอะไรบางอย่างที่แบบใช้แล้วน่าจะดีนะถ้าสมมติว่าเราผิดหวังกับเรื่องนี้มาแล้วเราคิดแบบนี้มันก็จะช่วยเรามากขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยครับพอพูดไปแล้วคนก็เอาไปใช้ต่อได้เรารู้สึกว่ามันคอมพลีทเราแหละเราเป็นคนที่ค่อนข้างคิดว่าตัวเองเป็นแก้วที่ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่เพราะว่าชอบฟังไอเดียคนอื่นนะครับแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าไอสิ่งที่เราคิดมันไม่ได้ถูกต้องเสมอไปหรอกเหมือนชุดความคิดของเรามันไม่ได้ใช้ได้กับคนทุกคนนะครับแต่ละคนเกิดมามีสตอรี่ไม่เหมือนกันจะให้เขาเอาวิธีการของเราไปใช้กับเขามันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามีพื้นฐานหรือว่าลักษณะนิสัยสังคมที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับมันก็เลยแบบเราก็เลยค่อนข้างโอเพนในการที่จะรับไอเดียเข้ามาเยอะพอเราเป็นแก้วที่ไม่มีน้ำอยู่เลยมันจะเหมือนกับคนที่ขาดความมั่นใจมันจะเหมือนกับว่าเราไม่มีจุดยืนในบางเรื่องครับเราจะคล้อยตามกับสิ่งที่คนอื่นคิดได้ง่ายมากหรือว่า
ถ้าคนหนึ่งบอกว่าให้เราตัดสินใจเรื่องนี้แบบนี้สิเราก็จะคิดว่าจริงด้วยว่ะทั้งที่เรามีการตัดสินใจที่อยู่ในใจอยู่แล้วครับเราจะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกทำตามพี่คนนี้ดีกว่าที่เขาบอกข้อดีเยอะนะครับก็คือไม่ค่อยมีใครเกลียดเท่าไหร่ ไม่รู้จริงหรือเปล่าอาจจะคิดไปเองครับแค่รู้สึกว่าพอเราเป็นคนที่รับฟังคนอื่นดีครับก็จะไม่ได้มีพอยต์อะไรที่ไปขัดแย้งเขามาก And one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. แต่ละเพลงจะมีที่มาไม่เหมือนกันนั่นก็คือแบบความสวยงามของการเขียนเพลงเนาะคือบางเพลงเราตั้งใจเขียนมากสมมติวันหนึ่งคิวตื่นมาเฮ้ยวันนี้อยากเขียนเพลงสักเพลงที่แบบมันน่าจะดังได้นะเพลงนั้นจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในวันนั้นเลยเพราะว่าเหมือนเราไปฟอร์สให้มันเกิดขึ้นนะว่าใช้ชีวิตไปเรื่อยๆก็อยู่วันหนึ่งแบบมันก็มาเองมันมาจากไหนไม่รู้เสียงเข้าหัวมาเนื้อเพลงเขียนบางทีมันก็เสร็จเลยแบบ10 นาทีแล้วก็ไปทำต่อได้เลยหรือว่าบางเพลงก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันในการตกตะกอนสิ่งที่เราอยากจะเขียนสมมุติว่าคิวเป็นคนที่ไม่เคยไม่ใช่ไม่เคยอกหักหมายถึงเราก็คบกับแฟนมานานใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เจอความเศร้าในเรื่องความรักมากเท่าไหร่แต่ว่าเรามีคอนเซปต์หนึ่งที่แบบอยากเขียนมากเลยว่าเกี่ยวกับการอกหักความสัมพันธ์จบไปของแต่ละคนใช่ไหมครับเรารู้สึกว่าช่วงนั้นเราอินเลิฟมากเราก็เลยไม่มีวัตถุดิบในการเขียนมันก็เลยจะต้องค้างอย่างนั้นไว้ก่อนไปใช้ชีวิตก่อนแล้วก็พอไปเจอเรื่องราวของคนอื่นเราก็หยิบมันมาเป็นวัตถุดิบในการเขียนครับก็แต่ละเพลงจะมีที่มาไม่เหมือนกันใช้เวลาไม่เหมือนกันครับที่คิวเคยคุยกับศิลปินที่มีความคิดเรื่องแบบนี้นะครับเขาก็จะมองเป็น2 กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็จะแบบดีแล้วไม่ได้อยากให้มาสนใจตัวเราอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้อยากให้ตัวเขาเองนะครับเป็นเหมือนแบรนดิ้งของศิลปะที่เขาทำเขาอยากให้ศิลปะของเขาคือเป็นตัวแทนของเขาอาจจะด้วยความที่เขาไม่อยากออกมายืนข้างหน้าหรือว่าอยากจะเป็นคนที่วาดภาพมันเฉยๆอย่างเงี้ยครับเขาก็จะโอเคไม่เป็นไรก็แค่เสพผลงานเราก็พอใจแล้วเพราะว่าปลายทางของศิลปะก็คือว่าเราวาดรูปสักรูปหนึ่งแล้วมีคนมาดูนั่นคือแบบคอมพลีทละของศิลปะว่าถ้าทำไปแล้วไม่มีคนมาดูเลยมันก็จะเป็นเหมือนกับศิลปะที่ไม่คอมพลีทเท่าไหร่แต่อีกแง่มุมหนึ่งก็คือว่าถ้าเราไม่เป็นที่รู้จักเลยแล้วเราอยากจะหาเงินให้ได้จากเส้นทางนี้ก็แอบเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างเนาะคือเพลงมันไม่ได้มีมิติเดียวเช่นแบบคนมาฟังเพลงเรามันไม่ใช่แค่นั้นในทุกวันนี้มันก็จะมีเรื่องแบบสปอนเซอร์ชิพเนาะแล้วก็แบบการขายคอนเสิร์ตหรือว่าการขายงานจ้างอะไรบางอย่างบางทีมันอาจจะต้องพึ่งการที่คนมารู้จักตัวตนเราด้วยใช่ครับเพราะบางทีก็จะมีเหมือนกันที่เราอาจจะฟังศิลปินคนนี้ไม่ได้เยอะหรอกเรารู้จักเพลงหนึ่งของเขาแต่ว่าเราชอบในตัวตนแล้วก็สิ่งที่เขาเป็นเหมือนกันอันนั้นก็นับเป็นการเสพศิลปะอีกแบบหนึ่งเหมือนกันคือเรารักในปากกาของผู้ที่วาดมันออกมาคิดว่าถ้าเป็นเป้าหมายที่เราให้เพลงไปอยู่ในชีวิตใครสักคนใช่ไหมครับเหมือนที่บอกว่ามันคอมพลีทแหละแต่ว่าที่นี้คือการอยู่ในเส้นทางนี้ให้มันได้นานที่สุดก็คือพูดแบบไม่โลกสวยก็คือหาเงินจากมันให้ได้ให้มันแบบเป็นอาชีพที่เรารักในมันแล้วมันก็สามารถทำให้เรามีกินมีใช้ได้คิดว่าอันนั้นน่าจะเป็นเอ็นโกละเรามองว่าเราก็ไม่ได้มีแบบลักษณะพิเศษอะไรที่สามารถดึงดูดคนอื่นได้เรามีแค่ผลงานของเราเลยแล้วก็ยุคนี้คือทุกคนสามารถทำเพลงได้แบบง่ายกว่าเมื่อก่อนมากแล้วครับเดี๋ยวนี้มันแบบคอมเครื่องเดียวทำได้ก็เลยจะมีคู่แข่งเยอะแต่ในโลกที่มีคู่แข่งเยอะเราก็ถ้ามองในแง่ดีมันก็ดีมันทำให้เราตื่นตัวตลอดเวลาแล้วก็อยากจะพัฒนาอะไรบางอย่างในตัวเราให้สู้กับคนอื่นได้ครับอาชีพนี้มันก็นั่นแหละครับมันทำงานอยู่บนพื้นฐานความชอบของคนอื่นเนาะมันไม่สามารถคาดเดาได้ว่าคนนี้จะชอบผลงานเราหรือเปล่าแล้วสิ่งที่เราพูดไปมันจะโดนใจเขาหรือเปล่าเราไม่สามารถที่จะไปคาดเดาสิ่งเหล่านั้นได้คิดว่าแค่ทำสิ่งที่เราเชื่อแล้วก็ปล่อยมันออกไปที่เหลือมันเป็นหน้าที่เขาแหละว่าเขาอยากจะพาตัวเองไปอยู่ที่ไหนมันเกิดขึ้นตอนที่แบบคิวนั่งดูซีรีส์กับแฟน
ห้องหนาวมีผ้าห่มอยู่อันหนึ่งเป็นผ้าห่มที่เล็กมากแล้วก็แชร์กันแล้วเหมือนแบบแฟนหนาวจัดก็เลยดึงไปคิวก็เลยแบบคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยเมื่อกี้ตอนกินข้าวอ่ะก็แย่งของเรากินนะแบบว่าตอนที่มาดูซีรีส์กันอย่างเงี้ยหนาวก็ยังเอาผ้าห่มเราไปก็เลยอยู่ๆมันก็พูดคำหนึ่งขึ้นมาว่าเฮ้ยเธอเอาไปหมดเลยเนาะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าจริงด้วยคำนี้น่าจะเอาไปเขียนอะไรได้ก็เลยไปตกตะกอนต่อว่าเวลาเราไปอยู่ในความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งครับโลกของเราสองคนมันจะแบบทับซ้อนกันสิ่งที่เราชอบร้านอาหารที่เราไปเพลงที่เราฟังซีรีส์ที่เราชอบหนังที่เราชอบดูทุกอย่างมันจะถูกแชร์กันครับแล้วเวลาที่ความสัมพันธ์มันจบลงไปมันเหมือนการหักกิ่งไม้ครับคนหนึ่งจะได้ด้านที่ยาวกว่าไปคนหนึ่งจะได้ด้านที่สั้นกว่าส่วนมากมันจะเป็นเราที่ได้ด้านที่สั้นกว่าไปก็คือเขาจะเอาทุกอย่างไปจากเราด้วยเพลงรักที่เราเคยฟังหนังที่เคยดูแบบถ้าเราเคยอกหักมาแล้วมันจะมีเพลงหนึ่งที่เราให้กันสมมติเราจีบเขาด้วยเพลงนี้ใช่ไหมครับเรารู้สึกดีเราให้เพลงนี้กับเขาพอเขาจากไปปุ๊บเขาจะเอาเพลงเหล่านั้นไปด้วยกลายเป็นว่าพอเรากลับไปฟังเพลงเหล่านั้นเราจะฟังได้ไม่เหมือนเดิมบนโลกนี้มีความรักที่ดีอีกเยอะมากแค่เรากล้าปล่อยมือจากความรักที่มันแย่หรือว่าสิ่งที่เขาเอาไปจากเราครับถ้าเราคิดว่าเราไม่เคยเป็นเจ้าของอะไรเลยบนโลกนี้ตั้งแต่ทีแรกมันก็จะเหมือนกับการแค่เราคืนอารมณ์คืนความรักให้กับใครสักคนเฉยๆเราไม่ได้เสียมันไปเรายังสามารถไปสร้างมันต่อได้ก็สามารถฟังเพลงเธอเอาไปหมดเลยได้แล้วนะครับที่สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปดู MV ที่ YouTube Channel ของ What the Duck ด้วยครับ